ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้และอยากจะสนับสนุนช่องหลอนก่อนนอนก็สามารถโดเนทได้ที่ QR Code นี้ได้เลยนะครับหรืออีกวิธีคือการสมัครเป็นสมาชิกช่องแบบรายเดือนเพื่อรับชมคลิปพิเศษที่คุณไม่ควรพลาดเท่านี้ผมและทีมงานก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ช่วยให้พวกเรายังสามารถทำคลิปกันต่อไปได้เด็กชายวัย13 ปีคนหนึ่งได้ส่งเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกไปทางช่องนี้เขาเล่าว่าเขาเคยเจอสิ่งลี้ลับบางอย่างที่น่ากลัวและเกิดขึ้นในบ้านของตนเองจึงได้นำเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นส่งมาให้ช่วยสร้างเป็นหนังสั้นแบบที่เขาอยากจะให้คนอื่นได้สัมผัสเหมือนกันคืนหนึ่งขณะกำลังหลับสนิทอยู่ในห้องเด็กชายก็ได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นมาเบาๆลอยมากับลมเขาลุกขึ้นมาเพราะคิดว่าเป็นแม่แล้วก็เห็นบานประตูของห้องเปิดออกพร้อมกับร่างของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่หน้าประตูในความมืดสงสัยว่าแม่มาทำอะไรกันในตอนนี้ก่อนที่ไฟในห้องจะดับวูบลงชั่วขณะจนเมื่อแสงสว่างนั้นกลับมาแล้วแต่แม่ก็ได้หายไปจากตรงนั้นเช่นกันเสียงกระซิบยังคงดังอยู่อย่างต่อเนื่องตามมาด้วยเหตุการณ์โพลเตอร์ไกส์และเงาดำที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วMom? แล้วจู่ๆก็มีบางอย่างพุ่งเข้ามาหาเขาในระยะประชิดพร้อมกับส่งเสียงขู่คำรามแบบจัมป์สแกร์เด็กชายร้องลั่นด้วยความตกใจและเพิ่งรู้ว่านั่นไม่ใช่แม่ของเขาอย่างที่คิดจึงได้แต่คลุมโปงอยู่แบบนั้นทั้งคืนในตอนเช้าเขารีบวิ่งไปหาแม่แต่กลับไม่เจอใครเลยในบ้านจนกระทั่งโทรศัพท์ดังขึ้นพ่อก็บอกว่าเมื่อคืนเขาและแม่ต้องออกไปทำธุระเพราะข้างบ้านมีคนเสียชีวิตกระทันหันซึ่งแปลว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเขานั้นอยู่บ้านเพียงลำพังแล้วใครกันที่เข้ามาหาเขาถึงในห้องนอนเดนิสกลับมายังกระท่อมลึกลับกลางป่าอีกครั้งเพื่อสานต่อภารกิจที่ยังทำไม่จบการตามล่าปีศาจที่เขาเชื่อว่ายังวนเวียนอยู่ในพื้นที่แห่งนี้หลายชั่วโมงผ่านไปท่ามกลางความเงียบงันอยู่ๆเขาก็เริ่มได้ยินเสียงคล้ายกับฝีเท้ากำลังดังอยู่รอบๆกระท่อมแต่เมื่อใช้กล้องตรวจจับกลับไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆปรากฏขึ้นเลยเดนิสจึงตัดสินใจตั้งกล้องอีกตัวไว้ด้านนอกกระท่อมหวังว่ามันจะจับภาพสิ่งที่ตาเปล่ามองไม่เห็นและกล้องตัวนั้นก็สามารถจับภาพของสิ่งมีชีวิตบางอย่างเอาไว้ได้รูปร่างของมันดูคล้ายกับสัตว์แต่ก็แปลกประหลาดในแบบที่อธิบายไม่ได้จนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณ5 นาทีกล้องตัวเดิมก็ได้บันทึกภาพของสิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่าเดิมคราวนี้คือรูปร่างที่คล้ายกับมนุษย์แต่มีลำคอที่ยาวผิดธรรมชาติและศีรษะก็ไม่เหมือนกับของคนทั่วไปมันมีลักษณะที่บิดเบี้ยวดูคล้ายกับสัตว์ประหลาดเสียมากกว่าไม่มีใครรู้ว่านั่นคืออะไรแต่มันอาจจะเป็นปีศาจตามตำนานที่เดนิสกำลังออกตามล่าอยู่ก็เป็นได้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใครจะล่าใครกันแน่ ครูรักคู่นี้กำลังรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตประจำวันจึงอยากจะลองหาความตื่นเต้นแปลกใหม่พวกเขาจึงเลือกที่จะเล่น VG บอร์ดหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อกระดานผีถ้วยแก้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ว่าไปตีลังกาคิดกันอีท่าไหนถึงเป็นแบบนี้ หลังจากเริ่มเกมไปได้ไม่นานแพลนเซตก็ค่อยๆเคลื่อนตัวไปยังอักษรต่างๆและเมื่อรวมคำกันได้แล้วก็แปลกันได้ประมาณว่ามันอยู่ที่นี่ทำเอาทั้งสองคนถึงกับหน้าเสียเพราะมันอาจจะหมายความว่ามีบางสิ่งกำลังมองดูพวกเขาอยู่จริงๆและไม่กี่วินาทีต่อมาก็มีเสียงบางอย่างตกลงกระแทกกับพื้นอย่างแรงตามมาด้วยเสียงดังปึงปังมาจากชั้นบน Here. Oh my god. Goodbye, goodbye, goodbye. Oh my god, I don't want to do this. I don't want to do this. I'm freaked out now. Oh no. Hold on. ทั้งคู่จึงรวบรวมความกล้าพากันเดินไปตรวจสอบดูว่ามันคืออะไรแต่ยังไม่ทันจะก้าวขึ้นบันไดไปก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นรัวๆเหมือนใครบางคนกำลังวิ่งลงมาจากด้านบนทั้งที่ตรงหน้าพวกเขาก็ไม่มีใครอยู่เลยจังหวะนั้นเองทั้งคู่ก็ไม่รอช้ารีบวิ่งหนีออกมาจากบริเวณนั้นในทันที Oh no. Hold on. Is that upstairs? Oh my god! ลูอิสกลับมาที่สวนสนุกร้างดิสนีย์แลนด์เขาเคยมาที่นี่หลายครั้งแล้วและแทบทุกครั้งก็ต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นกับสภาพแวดล้อมที่เขาไม่เข้าใจหากใครได้ติดตามผลงานของเขามาตลอดคงจะจำได้ดีถึงซิกเนเจอร์ของที่นี่นั่นก็คือหุ่นสโนว์ไวท์ที่มีข่าวลือว่าอาจจะมีวิญญาณของอะไรบางอย่างสิงสถิตอยู่ในนั้นหุ่นตัวนี้เคยถูกจับภาพได้ว่ากระพริบตาเองได้ทั้งบางครั้งก็ยังยกแขนขึ้นทั้งที่มันควรจะเป็นเพียงหุ่นนิ่งๆไม่มีระบบกลไกใดๆทำงานแล้วแต่ในครั้งนี้ลูอิสไม่ได้ตั้งใจจะมาหาสโนว์ไวท์เขาแค่อยากจะมาสำรวจพื้นที่เปิดแมปเพิ่ม ¿Escuchaste eso? Ya, son mis nervios. Oye, se escuchó como una voz, ¿no? Bueno, pues aquí nos encontramos aquí con la famosa Blancanieves. Recuerden que esa Blancanieves... Sí. Sí. อย่างไรก็ตามดูเหมือนหุ่นตัวนั้นจะไม่ยอมให้เขาละเลยมันไปง่ายๆเพราะทันทีที่ลูอิสกำลังเดินขึ้นข้างบนหุ่นสโนว์ไวท์ก็ขยับตัวขึ้นอีกครั้งเขาหันกลับมาดูด้วยความระแวงหรือว่าบางสิ่งที่อยู่ในหุ่นตัวนั้นอาจจะไม่อยากให้เขาไปไหนและอยากจะเล่นกับเขาด้วยในแบบที่เขาไม่น่าจะไว้วางใจได้เลยอย่างว่านะครับที่อาจจะไม่ค่อยมีใครได้เข้ามาที่นี่บ่อยนัก ¿Cómo ves, mío? ¿Y se ve algo? ¿Darle? Bueno, pues aquí ya tienen frente a la Blancanieves. ครูเรลเวย์สเตชันสถานีรถไฟเก่าแก่แห่งหนึ่งในอังกฤษที่นี่มีตำนานเกี่ยวกับเสียงกรีดร้องลึกลับรวมไปถึงพลังงานบางอย่างที่อธิบายไม่ได้คืนหนึ่งเจ้าของคลิปได้ตัดสินใจจะเดินสำรวจบริเวณสถานีแห่งนี้ภายใต้ความเงียบงันของยามค่ำคืนกับลมหนาวที่พัดวูบผ่านมาอย่างไม่เป็นมิตรจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างแว่วมาจากมุมหนึ่งของสถานีเป็นเสียงหอนซ้ำๆที่ฟังดูไม่คล้ายกับสิ่งมีชีวิตใดที่มนุษย์รู้จัก Just lift it up, I wonder. Let's go again, there. Oh shit. Oh, เมื่อเดินลึกเข้าไปมากขึ้นเพื่อสำรวจเสียงนั้นก็ได้ดังขึ้นก่อนจะกลายเป็นเสียงโหยหวนที่ดังต่อเนื่องฟังดูคล้ายอะไรบางอย่างกำลังทุกข์ทรมานจนสุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหวต้องรีบวิ่งหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิต
โดยไม่อาจรู้ได้เลยว่าเสียงนั้นเป็นของอะไรกันแน่ บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ผีธรรมดาแต่อาจเป็นบางสิ่งที่ยังไม่เคยถูกค้นพบเจอมาก่อนก็เป็นได้ It fucking seemed, mate, and it fucking stopped. Do you not hear it stop? ในค่ำคืนที่เงียบสงัดชายคนหนึ่งที่อยู่หน้าบ้านตามลำพังจู่ๆก็ได้ยินเสียงเรียกดังมาจากหน้าบ้านเสียงนั้นทำให้เขารู้สึกสงสัยเพราะภรรยาของเขาเพิ่งออกเดินทางไปต่างจังหวัดเขาเองก็ไม่มีกิ๊กไม่ควรจะมีใครแวะมาหาเขาในเวลานี้จึงต้องเดินลงมาจากชั้นบนและเมื่อสิ่งที่เห็นอยู่ในห้องนั่งเล่นนั้นก็ทำเอาเขาชะงักค้างอยู่กับที่เพราะด้านหลังผ้าม่านมีเท้าของใครบางคนยืนออกมาอย่างน่าขนลุกที่น่าหวาดหวั่นยิ่งกว่านั้นคือรูปร่างของเท้าดังกล่าวดูเล็กจนน่าจะเป็นเท้าของเด็กเขายืนตะลึงดูอยู่พักใหญ่รวบรวมความกล้าได้ในที่สุดก่อนที่จะค่อยๆเดินไปใกล้ๆและใช้มือเลื่อนเปิดผ้าม่านออกกลับพบว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยแค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่เขาควรจะเริ่มคิดวางแผนย้ายบ้านใหม่ภายในโรงพยาบาลร้างที่ถูกปล่อยทิ้งมานานหลาย10 ปียังคงมีเสียงเล่าลือถึงวิญญาณของผู้ป่วยที่ไม่เคยได้จากไปและดวงวิญญาณเหล่านั้นก็ยังคอยหลอกหลอนผู้คนที่บุกเข้ามาในพื้นที่ของพวกเขาเสมอชายหนุ่มคนนี้ซึ่งเคยอ่านเจอเรื่องราวสุดหลอนจากอินเทอร์เน็ตก็เกิดความอยากรู้และอยากจะลองพิสูจน์กับตาของตนเองเขาจึงตัดสินใจบุกเข้าไปคนเดียวช่วงหนึ่งเขาก็ต้องหยุดนิ่งเมื่อเห็นเงาร่างแปลกประหลาดยืนอยู่ลึกเข้าไปด้านในเมื่อเขายกกล้องขึ้นซูมดูใกล้ๆจึงได้เห็นชัดเจนว่าสิ่งนั้นไม่ใช่คนแต่น่าจะเป็นผีลักษณะของผีตนนั้นน่าขนลุกอย่างยิ่งศีรษะเหมือนถูกตัดขาดออกจากลำตัวและที่น่าหวาดผวายิ่งกว่าก็คือผีตนนั้นกำลังเข็นรถวีลแชร์ออกมาอย่างช้าๆท่ามกลางเสียงร้องที่ดังเคลือดคลาดซึ่งภาพตรงหน้าก็ทำเอาชายหนุ่มขนลุกสู้พร้อมที่จะใส่เกียร์หมาออกไปจากที่นี่โทโมะและฮิโร่สองเพื่อนสนิทชาวญี่ปุ่นเดินทางไปยังโรงพยาบาลร้างที่เต็มไปด้วยข่าวลือน่ากลัวโดยเฉพาะเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่เสียชีวิตจากการผ่าตัดที่ผิดพลาดว่ากันว่าหากใครกล้าไปนอนบนเตียงผ่าตัดนั้นก็มักจะพบกับคำสาปหลอนที่มาในรูปแบบของความฝันทั้งสองจึงเริ่มสำรวจภายในอาคารเพื่อค้นหาห้องผ่าตัดปริศนาดังกล่าวและไม่นานนักพวกเขาก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆที่แว่วออกมาจากในความเงียบเสียงที่ฟังดูไม่น่าจะเกิดขึ้นจากที่รกร้างแบบนี้いや、かっせえ。奥。活性でパリンパリンなる。うわ、すごいね。もうバイオハザードの世界だよね。แต่ในที่สุดพวกเขาก็ได้เจอกับเตียงผ่าตัดต้องคำสาปโทโมะจึงอาสาว่าจะเป็นคนทดลองนอนลงบนเตียงเขาค่อยๆหลับลงไปโดยคิดเอาว่าถ้าเกิดคำสาปขึ้นในฝันเขาเองก็จะต้องรู้ให้ได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือโทโมะหลับลึกอย่างผิดปกติแม้แต่เสียงโทรศัพท์ที่ดังอยู่ข้างๆก็ไม่สามารถทำให้เขาตื่นขึ้นได้
ฮิโร่เริ่มเป็นกังวลจึงตัดสินใจเข้าไปปลุกในที่สุด ここだ。やばいよ。これだよ。絶対そうだ。1時間弱が。ちょっと一回電話してみたいと思います。行こう。เมื่อโทโมะลืมตาตื่นขึ้นก็บอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยบางทีที่นี่มันอาจจะไม่มีคำสาปอะไรแต่เรื่องราวกลับไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะในช่วงเวลาที่โทโมะนอนหลับอยู่นั้นเหมือนเขาจะตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงบางอย่างกระแทกดังจากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงโคลนคลางของผู้หญิงที่ค่อยๆดังชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆและที่น่าขนลุกที่สุดเลยก็คือกล้องของโทโมะสามารถจับภาพหญิงชุดดำคนหนึ่งได้เธอยืนอยู่ที่ด้านหลังของเสาและกำลังจ้องเขม็งมาอย่างไร้คำพูดพอหันไปส่องไฟที่เสาอีกครั้งหญิงคนนั้นก็ได้หายตัวไปแล้ว สุดท้ายโทโมะกลับไปนอนต่อที่เตียงราวกับเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นบางทีนี่อาจจะไม่ใช่แค่ความฝันแต่มันคือคำสาปที่ลบความทรงจำทิ้งไว้เพียงแต่บรรยากาศหลอนๆที่กล้องยังคงบันทึกเอาไว้ได้แต่อย่างไรก็ตามการไปนอนในสถานที่แบบนั้นผมว่ามันก็ไม่น่าจะใช่ความคิดที่ดีนักนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ